ไวรัสคือสิ่งที่ไม่อาจสรุปได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตก่อให้เกิดโรคได้ในสิ่งมีชีวิตมีสารพันธุกรรมชนิด DNA หรือ RNA ไวรัสไข้หวัดนกหรือเบิร์ดฟลูเป็นปรสิตตัวแทนของไวรัสที่เรียกว่าไวเดออนมีสารพันธุกรรมเป็นไลโบนิวคลีอิกแอซิดหรือที่เรียกว่า RNA ซึ่งถูกล้อมรอบโดยโปรตีนไวรัสไข้หวัดนกจะใช้โปรตีน2ชนิดในการบุกรุกเซลล์โฮสต์คือฮีแมกกลูตินินและนิวลามินิเดสหรือที่เรียกว่า HA และ NA โปรตีนการแพร่เชื้อและการติดต่อการแพร่เชื้อมาจากนกป่าและสัตว์ปีกที่มีการย้ายถิ่นฐานซึ่งนำโรคมาสู่ฟาร์มไก่ที่ไม่ได้มาตรฐานเชื้อจะเพิ่มจำนวนในระบบทางเดินอาหารและระบบทางเดินหายใจและจะถูกขับออกมาพร้อมกับสิ่งขัดหลั่งเชื้อสามารถติดต่อจากไก่ป่วยไปยังไก่อีกตัวหนึ่งได้โดยการสัมผัสกับสิ่งขัดหลั่งของสัตว์ป่วยเช่นสัมผัสกับอุจจาระน้ำตาน้ำมูกและน้ำลายของสัตว์ป่วยการรักษาไข้หวัดนกไข้หวัดนกสามารถรักษาให้หายได้หากได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเมื่อแพทย์วินิจฉัยได้อย่างแน่ชัดแล้วว่าผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนกแพทย์จะให้ผู้ป่วยรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยแยกผู้ป่วยออกมาจากผู้ป่วยอื่นและต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากอาการของไข้หวัดนกค่อนข้างรุนแรงอีกทั้งยังเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนในช่วงรักษาตัวแพทย์จะแนะนำให้พักผ่อนและดื่มน้ำมากๆและรับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดอาการไข้และอาการปวดควบคู่ไปกับการรักษาด้วยยาต้านเชื้อไวรัสยาที่แพทย์มักจะใช้ในการรักษาโรคไข้หวัดนกได้แก่ยาโอเซลทามิเวียและยาซานามิเวียวิธีป้องกันไข้หวัดนกวิธีป้องกันไข้หวัดนกที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อควรหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้สัตว์ปีกทุกชนิดหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรล้างมือทุกครั้งหลังจากการสัมผัสสัตว์ปีกนอกจากนี้ยังควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้สถานที่ที่มีสัตว์ปีกและไม่ควรรับประทานเนื้อหรือไข่ของสัตว์ที่ยังไม่ผ่านการปรุงสุกด้วยอุณหภูมิ 44 องศาเซลเซียสขึ้นไปหากต้องเดินทางไปยังประเทศที่มีการระบาดและมีประวัติว่าเคยสัมผัสกับสัตว์ที่ติดเชื้อควรปรึกษาแพทย์โดยแพทย์อาจให้รับประทานยาต้านไวรัสเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้ออาการของโรคไข้หวัดนก ผิวหนังคล้ำ มีอาการท้องเสีย มีอาการเสื่องซึม บวมน้ำที่หัวและเหนียง เกิดโรคทางระบบทางเดินหายใจ น้ำตาไหล ไซนัสอักเสบ พบจุดเลือดออกใต้ผิวหนัง การตรวจวินิจฉัยโรคไข้หวัดนก การผ่าซากจะพบจุดเลือดออกตามอวัยวะภายใน เช่น โอวิดักต์ ลำไส้ กระเพาะอาหาร การเพาะและแยกเชื้อไข้หวัดนกโดยใช้ไข่ฟัก การตรวจทางซีรัมวิทยาโดยใช้วิธีอีไลซ่า